เงาเรือใต้สายน้ำโขงณหมู่บ้านเล็กๆริมฝั่งแม่น้ำโขงที่โอบล้อมด้วยภูเขาและป่าไผ่มีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อคำแพงอาศัยอยู่กับแม่ผู้ชราทั้งสองหาเลี้ยงชีพด้วยการพายเรือส่งผักผลไม้ปลาแห้งและของป่าไปขายยังตลาดอีกฝั่งของแม่น้ำทุกเช้าตรู่คำแพงเป็นชายหนุ่มซื่อใจดีและขยันขันแข็งแม้ชีวิตจะไม่ร่ำรวยแต่เขาไม่เคยบ่นถึงโชคชะตาทุกวันก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเขาจะพายเรือออกจากท่าน้ำท่ามกลางหมอกสีขาวที่ลอยอ้อยอิ้งเหนือผิวน้ำโขงซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่ต่างเล่าขานกันว่ายามหมอกคลุมแม่น้ำอย่าเรียกชื่อใครเพราะอาจมีบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์เป็นผู้ขานตอบแต่คำแพงไม่เคยเชื่อเรื่องเล่าเหล่านั้นเขาเพียงยิ้มแล้วพายเรือต่อไปเหมือนทุกวันเช้าวันหนึ่งหมอกหนากว่าทุกครั้งเสียงนกเงือกและเสียงไก่ป่าดังอยู่ไกลๆกระแสน้ำเงียบสงบราวกับเวลาหยุดเดินทันใดนั้นเขาเห็นเรือลำเล็กสีไม้เก่าๆลอยสวนกระแสน้ำมาอย่างช้าๆบนเรือลำนั้นมีหญิงสาวผู้หนึ่งนั่งอยู่นางสวมผ้าสิ้นทอลายโบราณเสื้อแขนกระบอกสีครามผมยาวดำคลับถูกรวบไว้หลวมๆมีดอกจำปาสีขาวเหน็บอยู่ข้างหูใบหน้าของนางงดงามอ่อนโยนแต่แฝงไว้ด้วยความเศร้าประหลาดคำแพงรีบพายเรือเข้าไปใกล้แม่หญิงน้ำเชี่ยวนักให้ข้าช่วยพายไปส่งไหมหญิงสาวยิ้มบางๆก่อนสายหน้าไม่เป็นไรขอบใจนะเรือลำนี้ข้าพายเองได้น้ำเสียงของนางอ่อนหวานราวกับสายลมพัดผ่านใบไผ่เรือทั้งสองลำแล่นเคียงกันอยู่ครู่หนึ่งคำแพงพยายามชวนพูดเจ้าเป็นคนหมู่บ้านไหนหรือหญิงสาวนิ่งไปก่อนตอบเบาๆหมู่บ้านที่ไม่มีใครจำได้แล้วคำตอบนั้นทำให้คำแพงหัวเราะเบาๆเช่นนั้นวันหน้าข้าจะช่วยตามหาหมู่บ้านของเจ้าหญิงสาวเพียงยิ้มแต่แววตากลับหม่นลงเมื่อคำแพงหันไปมองแสงอาทิตย์ที่เริ่มสาดลงเหนือขอบฟ้าหมอกค่อยๆจางหายแล้วคำแพงหันไปมองเรือลำนั้นอีกครั้งแต่กลับไม่มีทั้งเรือและหญิงสาวราวกับไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้นเลยเขามองไปรอบแม่น้ำด้วยความงุนงงหรือเราจะตาฝาดไปเมื่อถึงตลาดเขาเล่าเรื่องนี้ให้ชาวบ้านฟังทุกคนต่างหัวเราะคิดว่าเขาอ่อนเพลียจากการตื่นเช้ามีเพียงตาแสนชายชราผู้เฝ้าท่าน้ำมาทั้งชีวิตเขาเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึมถ้าเจ้าพบหญิงสาวในเรือนางจะมาหาเจ้าอีกคำแพงหัวเราะแล้วเหตุใดนางต้องมาหาข้าด้วยตาแสนมองออกไปยังสายน้ำแม่โขงอันกว้างใหญ่ก่อนตอบช้าๆเพราะคนเป็นมีเพียงบางคนเท่านั้นที่มองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นคำพูดนั้นทำให้ลมเย็นพัดผ่านต้นไผ่จนเกิดเสียงเสียดสีดังซ่าและในคืนเดียวกันนั้นคำแพงฝันเห็นเรือลำเดิมลอยอยู่กลางแม่น้ำที่ปกคลุมด้วยหมอกสีขาวหญิงสาวคนนั้นกำลังหันมายิ้มให้เขาก่อนจะพูดเพียงประโยคเดียวพรุ่งนี้อย่ามาสายนะแล้วร่างของนางก็ค่อยๆเลือนหายไปกับสายหมอกรุ่งเช้าวันต่อมาคำแพงสะดุ้งตื่นตั้งแต่ฟ้าอย่างมืดความฝันเมื่อคืนยังชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเขาไม่เคยเชื่อเรื่องลางหรือวิญญาณแต่คำพูดของหญิงสาวในฝันกลับวนเวียนอยู่ในใจพรุ่งนี้อย่ามาสายละเขารีบจัดแจงข้าวของลงเรือเร็วกว่าทุกวันแม้แม่ชราจะถามด้วยความแปลกใจวันนี้รีบไปแต่เช้าเชียวลูกคำแพงยิ้มบางๆไม่รู้สิแม่เหมือนมีใครกำลังรอข้าอยู่แม่หัวเราะเบาๆคิดว่าลูกชายเพียงอยากไปขายของให้ทันตลาดจึงยื่นห่อข้าวเหนียวกับปลาย่างให้อย่าลืมกินละ
เดี๋ยวหมดแรงก่อนแต่คำแพงเก็บห่อข้าวเหนียวไว้เขาไม่รู้ว่าทำไมเหมือนมีความรู้สึกว่าจะต้องแบ่งให้ใครบางคนหมอกยามรุ่งสางปกคลุมแม่น้ำโขงหนากว่าทุกวันเรือของคำแพงล่องไปอย่างเงียบๆมีเพียงเสียงไม้พายกระทบผิวน้ำเป็นจังหวะเมื่อมาถึงโค้งน้ำใหญ่เรือลำเล็กสีไม้เก่าๆก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งหญิงสาวคนเดิมนั่งอยู่หัวเรือราวกับกำลังรอเขาอยู่คราวนี้คำแพงไม่ได้ตกใจเขายิ้มกว้างก่อนพายเข้าไปใกล้วันนี้ข้ามาไม่สายแล้วหญิงสาวเงยหน้าขึ้นดวงตาคู่งามมีประกายอบอุ่นข้ารู้คำแพงชะงักเจ้ารู้ได้อย่างไรนางยิ้มโดยไม่ตอบทั้งสองพายเรือเคียงข้างกันอย่างช้าๆคำแพงสังเกตว่าแม้จะมีลมพัดแรงแต่ผิวน้ำรอบเรือของหญิงสาวกลับเรียบนิ่งผิดปกติเขาเริ่มรู้สึกแปลกๆใจแต่ไม่กล้าถามหลังจากเงียบกันอยู่พักใหญ่คำแพงจึงหยิบห่อข้าวเหนียวออกมาเจ้าคงยังไม่ได้กินอะไรหญิงสาวมองห่อข้าวอยู่นานก่อนจะสายหน้าข้ากินไม่ได้ทำไมเล่าเพียงได้กลิ่นก็เพียงพอแล้วคำตอบนั้นทำให้คำแพงหัวเราะเบาๆคนอะไรแค่ได้กลิ่นก็อิ่มหญิงสาวหัวเราะเบาๆเป็นครั้งแรกเสียงหัวเราะของนางสายราวกับระฆังเงินทำให้เช้าวันนั้นสดใสกว่าทุกวันหลายวันต่อมาทั้งสองพบกันทุกเช้าคำแพงเริ่มรู้จักหญิงสาวมากขึ้นนางบอกเพียงว่าชื่อบัวคำนางชอบฟังเสียงนกชอบดอกบัวริมฝั่งน้ำและชอบมองพระอาทิตย์ขึ้นแต่ทุกครั้งที่คำแพงถามถึงครอบครัวหรือหมู่บ้านของนางบัวคำจะเงียบลงทันทีแล้วเปลี่ยนเรื่องสนทนาวันหนึ่งคำแพงเก็บดอกบัวสีชมพูที่บานอยู่ริมตลิ่งเขายื่นให้นางสำหรับเจ้าบัวคำรับดอกบัวไว้ด้วยสองมือนางก้มหน้ามองมันอยู่นานก่อนที่หยดน้ำใสจะค่อยๆไหลลงบนกลีบดอกไม้คำแพงตกใจเจ้าร้องไห้ทำไมนางรีบยิ้มกลบเกลื่อนเปล่าข้าเพียงดีใจแต่ในแววตาคู่นั้นกลับเต็มไปด้วยความอาลัยอย่างบอกไม่ถูกเมื่อเรือทั้งสองล่องมาถึงกลางแม่น้ำเสียงระฆังจากวัดริมฝั่งดังขึ้นรับอรุณบัวคำสะดุ้งเล็กน้อยใบหน้าของนางซีดลงทันทีข้าต้องไปแล้วเดี๋ยวสิวันนี้เจ้าจะไปทางไหนนางชี้ไปยังม่านหมอกหนาทึบที่ปกคลุมปลายน้ำบ้านของข้าอยู่ที่นั่นคำแพงเพ่งมองแต่สิ่งที่เห็นมีเพียงหมอกสีขาวไม่มีทั้งบ้านไม่มีท่าน้ำไม่มีผู้คนพรุ่งนี้เราจะพบกันอีกไหมบัวคำยิ้มอ่อนโยนถ้าหมอกยังอยู่ข้าก็จะมาพูดจบเรือของนางก็ค่อยๆลอยเข้าสู่ม่านหมอกเพียงชั่วอึดใจทั้งเรือและหญิงสาวก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเย็นวันนั้นคำแพงนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ตาแสนฟังอีกครั้งชายชรานิ่งเงียบก่อนถามเพียงคำเดียวนางแตะต้องอาหารได้หรือไม่คำแพงสายหน้าไม่นางบอกว่าแค่ได้กลิ่นก็พอแล้วตาแสนถอนหายใจยาวก่อนล้วงเอาผ้ายันเก่าๆผืนหนึ่งออกมาวางบนมือคำแพงพรุ่งนี้ถ้าเจ้ายังพบนางอีกจงสังเกตว่าเงาของเรือนางสะท้อนอยู่ในน้ำหรือไม่คำพูดนั้นทำให้หัวใจของคำแพงเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าตลอดหลายวันที่ผ่านมาเขามัวแต่มองใบหน้าของบัวคำจนไม่เคยก้มลงมองผืนน้ำเลยคืนนั้นคำพูดของตาแสนทำให้คำแพงนอนไม่หลับเขาพลิกตัวไปมาอยู่ทั้งคืนจนเมื่อไก่ป่าร้องรับอรุณเขาก็รีบพายเรือออกจากท่าน้ำทันทีหมอกเช้านั้นหนาจัดกว่าทุกครั้งจนมองเห็นได้เพียงเงาต้นไม้รางๆริมฝั่งไม่นานเรือลำเล็กสีไม้เก่าก็ลอยออกมาจากม่านหมอกบัวคำยังคงยิ้มอ่อนโยนเหมือนเดิมเจ้ามาเร็วกว่าทุกวันวันนี้ข้าอยากพบเจ้าหญิงสาวก้มหน้าเล็กน้อยก่อนพายเรือเคียงข้างเขาแต่คราวนี้คำแพงไม่ได้มองใบหน้าของนาง
เขาค่อยๆก้มลงมองผืนน้ำแล้วหัวใจก็แทบหยุดเต้นในแม่น้ำมีเงาของเรือเขาสะท้อนอยู่ชัดเจนแต่เรือของบัวคำกลับไม่มีเงาเลยราวกับลอยอยู่เหนือสายน้ำคำแพงเงยหน้าขึ้นทันทีหญิงสาวยังคงยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นกลับดูเศร้ากว่าทุกครั้งนางรู้ว่าคำแพงเห็นความจริงแล้วทั้งสองพายเรือไปอย่างเงียบงันไม่มีใครพูดอะไรอยู่ครู่ใหญ่ในที่สุดคำแพงก็เอ่ยขึ้นเจ้าเป็นใครกันแน่บัวคำไม่ตอบเพียงมองไปยังสายน้ำที่ไหลเอื่อยเจ้ากลัวข้าหรือไม่คำแพงนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนสายหน้าไม่ข้าเพียงอยากรู้ความจริงหญิงสาวยิ้มอย่างโล่งใจขอบใจเจ้าวันนั้นบัวคำพาเรือออกนอกเส้นทางที่คำแพงใช้เป็นประจำทั้งสองล่องไปตามลำน้ำสายเล็กที่เต็มไปด้วยต้นไทรกระทั่งมาถึงโค้งน้ำแห่งหนึ่งบัวคำหยุดเรือมองขึ้นไปบนฝั่งสิคำแพงมองตามบนเนินดินมีซากไม้ผุพังกระถางดินแตกและเจดีย์เล็กที่ถูกเถาวัลย์ปกคลุมเหมือนเคยเป็นหมู่บ้านมาก่อนแต่กลับไร้ผู้คนที่นี่คือบัวคำตอบเบาๆบ้านของข้าคำแพงมองไปรอบๆด้วยความประหลาดใจแต่ไม่มีใครอยู่เลยหญิงสาวพยักหน้าใช่ไม่มีใครอยู่มานานแล้วบัวคำเล่าอย่างแผ่วเบาว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนหมู่บ้านแห่งนี้เคยคึกคักชาวบ้านทำประมงปลูกผักและค้าขายทางเรือผู้คนหัวเราะกันทุกเช้าเด็กๆวิ่งเล่นริมตลิ่งจนกระทั่งปีหนึ่งฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันน้ำโขงล้นอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกลางดึกคืนหนึ่งกระแสน้ำเชี่ยวกราดพัดเข้าทั่วหมู่บ้านบ้านเรือนถูกพัดหายเรือแตกกระจัดกระจายหลายครอบครัวหนีไม่ทันรวมถึงครอบครัวของนางด้วยเมื่อพูดถึงตรงนี้เสียงของบัวคำเริ่มสั่นคำแพงรู้สึกเจ็บปวดยังบอกไม่ถูกเขาไม่กล้าถามต่อทันใดนั้นเสียงลมพัดแรงผิดปกติต้นไทรใหญ่ส่งเสียงครวญครางคำแพงหันไปมองซากหมู่บ้านอีกครั้งแล้วต้องตกใจเขาเห็นเงาคนหลายสิบคนเดินอยู่ท่ามกลางบ้านที่พังทลายเด็กกำลังวิ่งเล่นหญิงชรากำลังตำข้าวชายกำลังซ่อมแหทุกอย่างดูมีชีวิตแต่โปร่งแสงราวกับหมอกเพียงชั่วพริบตาภาพทั้งหมดก็หายไปเหลือเพียงซากหมู่บ้านที่เงียบงันคำแพงหน้าซีดคาดเห็นอะไรบางอย่างบัวคำหลับตาช้าๆความทรงจำสถานที่บางแห่งไม่เคยลืมผู้คนของมันก่อนจากกันบัวคำเดินขึ้นไปยังต้นไทรใหญ่ริมฝั่งนางก้มลงเก็บปิ่นปักผมไม้เก่าที่ฝังอยู่ใต้รากไม้นางลูบมันอย่างอ่อนโยนนี่เป็นปิ่นของแม่ข้าท่านได้มอบให้ข้าก่อนจากไปคำแพงรับปิ่นนั้นมาดูเป็นไม้เก่าแต่ยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆเขายื่นคืนให้นางแต่บัวคำกลับสายหน้าฝากเจ้าไว้ก่อนสักวันหนึ่งเจ้าจะรู้ว่าควรนำมันไปไว้ที่ใดคำแพงรับไว้ด้วยความงุนงงเมื่อแสงอาทิตย์เริ่มส่องผ่านหมอกร่างของบัวคำก็เริ่มเลือนรางกว่าทุกครั้งคำแพงตกใจเกิดอะไรขึ้นนางยิ้มเศร้าเวลาของข้าเหลือน้อยลงทุกวันหมายความว่าอย่างไรบัวคำไม่ตอบเพียงมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอาลัยก่อนที่เรือทั้งลำจะค่อยๆจางหายไปกับสายหมอกเหลือเพียงคำแพงที่กำปิ่นไม้เก่าไว้แน่นพร้อมคำถามในใจว่าเหตุใดหญิงสาวผู้แสนอ่อนโยนจึงเหมือนกำลังรอคอยบางสิ่งก่อนจะจากโลกนี้ไปตลอดกาลหลังจากวันนั้นคำแพงไม่อาจลืมแววตาของบัวคำได้ยิ่งนางบอกว่าเวลาของนางเหลือน้อยลงทุกวันหัวใจของเขาก็ยิ่งหนักอึ้งเช้าวันต่อมาเขาไม่ได้พายเรือไปตลาดทันทีแต่กลับไปหาตาแสนที่ศาลาเก่าริมน้ำพร้อมนำปิ่นปักผมไม้ที่บัวคำฝากไว้ให้ดูทันทีที่ชายชรารับปิ่นมามือที่เหี่ยวย่นก็สั่นเล็กน้อยเขาพลิกดูรอยแกะสลักบนปิ่นก่อนถอนหายใจยาวข้าจำได้
นี่คือปิ่นของแม่หญิงบัวคำลูกสาวของพ่อใหญ่คำล่าคำแพงเบิกตากว้างท่านรู้จักนางหรือตาแสนพยักหน้าช้าๆเมื่อ50 ปีก่อนนางเป็นหญิงสาวที่งามที่สุดในหมู่บ้านริมโขงคำแพงชะงักแล้วเกิดอะไรขึ้นกับนางชายชรามองออกไปยังแม่น้ำที่ไหลเอื่อยก่อนเริ่มเล่าเรื่องที่ไม่มีผู้ใดพูดถึงมานานชายชราเล่าว่าในอดีตบัวคำไม่ได้มีชีวิตอย่างโดดเดี่ยวนางมีชายรักชื่อหมื่นเป็นลูกชาวประมงทั้งสองเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กทุกเช้าหมื่นจะพายเรือมารับบัวคำไปเก็บดอกบัวกลางหนองทุกเย็นทั้งคู่จะนั่งฟังเสียงคลื่นริมแม่น้ำพร้อมให้คำมั่นว่าไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรเราจะไม่ทอดทิ้งกันเมื่อใกล้ถึงฤดูแต่งงานทั้งสองตั้งใจจะสร้างเรือนเล็กๆริมแม่น้ำและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่ก่อนวันแต่งงานเพียง1 เดือนหมื่นต้องพายเรือไปค้าขายยังเมืองไกลเขาสัญญากับบัวคำว่าให้รอเขาอีกเพียง1 เดือนเขาจะกลับมาพร้อมสินสอดแล้วพวกเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตบัวคำยิ้มทั้งน้ำตานางเชื่อในคำสัญญานั้นแต่แล้ว1 เดือนแห่งการรอคอยได้ผ่านไปแต่หมื่นไม่กลับมา2 เดือนผ่านไปก็ยังไร้ข่าวหลายเดือนผ่านไปผู้คนเริ่มพูดกันว่าเขาคงเปลี่ยนใจแล้วบางคนว่าเขาเสียชีวิตบางคนว่าเขามีหญิงใหม่แต่บัวคำไม่เชื่อทุกเช้านางจะพายเรือมารอที่โค้งน้ำเดิมทุกเย็นนางจะกลับบ้านพร้อมความหวังนางเฝ้ารออยู่เช่นนั้นวันแล้ววันเล่าแล้วคืนหนึ่งฝนตกหนักที่สุดในรอบหลาย10 ปีกระแสน้ำโขงเชี่ยวกรากราวกับอสูรร้ายชาวบ้านต่างหนีเอาชีวิตรอดแต่บัวคำกลับพายเรือออกไปกลางแม่น้ำเพราะนางเชื่อว่าหมื่นกำลังกลับมาเช้าวันรุ่งขึ้นไม่มีใครพบนางอีกเลยเหลือเพียงเรือที่แตกเป็นชิ้นๆลอยติดตลิ่งและหมู่บ้านทั้งหมู่ก็ถูกสายน้ำพัดหายไปในคืนเดียวกันคำแพงนั่งนิ่งน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัวพร้อมถามขึ้นว่าแล้วหมื่นล่ะตาแสนหลับตาไม่มีใครรู้จนทุกวันนี้ก็ไม่มีใครพบทั้งร่างหรือเรือของเขาเลยคืนนั้นคำแพงกลับมาบ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้งเขาเฝ้ามองปิ่นปักผมของบัวคำอยู่ใต้แสงตะเกียงก่อนจะนึกถึงคำพูดของนางสักวันหนึ่งเจ้าจะรู้ว่าควรนำมันไปไว้ที่ใดเขาเริ่มเข้าใจแล้วบัวคำมิได้เฝ้ารอใครคนใหม่แต่นางยังคงรอชายคนเดิมแม้เวลาจะผ่านมาครึ่งศตวรรษแล้วรุ่งเช้าคำแพงรีบพายเรือไปยังโค้งน้ำเดิมบัวคำรออยู่แล้วแต่วันนี้ใบหน้าของนางซีดกว่าทุกครั้งปลายนิ้วของนางโปร่งแสงจนเห็นสายน้ำด้านหลังคำแพงรีบเข้าไปหาบัวคำข้ารู้เรื่องของเจ้าแล้วหญิงสาวยิ้มอ่อนตาแสนเล่าให้เจ้าฟังสินะคำแพงพยักหน้าเจ้ารอเข้ามาตลอดชีวิตเลยหรือบัวคำมองไปยังปลายน้ำแววตาเต็มไปด้วยความคิดถึงข้าไม่เคยโกรธเขาข้าเพียงอยากรู้ว่าเขากลับมาแล้วไม่พบข้าหรือเขาไม่เคยได้กลับมาเลยน้ำเสียงของนางสั่นเครือเป็นครั้งแรกที่คำแพงเห็นความเจ็บปวดซึ่งนางเก็บซ่อนไว้ตลอด50 ปีคำแพงกำไม้พายแน่นก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นข้าจะช่วยตามหาความจริงให้เจ้าบัวคำเงยหน้ามองเขาดวงตาเปี่ยมด้วยความหวังที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่ในขณะนั้นเองกระแสน้ำโขงพลันปั่นป่วนลมเย็นพัดแรงจนหมอกหมุนวนเป็นวงกว้างและจากกลางแม่น้ำเงาเรือลำหนึ่งก็ค่อยๆปรากฏขึ้นเป็นเรือไม้เก่าแก่ที่ผุพังครึ่งลำจมอยู่ในน้ำบนหัวเรือมีชายผู้หนึ่งยืนก้มหน้าอยู่ในชุดเช้าประมงโบราณเมื่อเขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นบัวคำถึงกับตัวสั่นริมฝีปากของนางสั่นระริกก่อนเอ่ยชื่อที่รอคอยมานานกว่า50 ปีหมื่น
หมอกเหนือแม่น้ำโขงหมุนวนราวกับกำลังแยกโลกของมนุษย์และวิญญาณเรือไม้เก่าลำนั้นค่อยๆลอยเข้ามาอย่างช้าๆชายประมงในชุดเก่าที่ยืนอยู่หัวเรือเงยหน้าขึ้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนล้าและความคิดถึงที่ยาวนานเมื่อสายตาของเขาสบกับบัวคำน้ำตาของทั้งสองก็ไหลออกมาพร้อมกันบัวคำเสียงของชายหนุ่มแผ่วเบาราวกับสายลมหญิงสาวก้าวลงจากเรือของตนแต่เท้าของนางกลับไม่แตะผิวน้ำราวกับกำลังเดินอยู่บนหมอกมื่นเป็นเจ้าจริงหรือชายหนุ่มพยักหน้าช้าๆข้ากลับมาตามสัญญาบัวคำยิ้มทั้งน้ำตาเจ้ามาช้าเหลือเกินคำแพงยืนมองทั้งสองอยู่เงียบๆหัวใจของเขาอบอุ่นที่ได้เห็นคนรักกลับมาพบกันแต่ในขณะเดียวนั้นกลับรู้สึกเจ็บปวดอย่างประหลาดเพราะตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเขาไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเขาหลงรักบัวคำเข้าแล้วเป็นความรักที่เกิดขึ้นจากรอยยิ้มยามเช้าการพูดคุยกลางสายหมอกและความอ่อนโยนของหญิงสาวผู้ไม่เคยทำร้ายใครแต่วันนี้เขารู้ดีว่าหัวใจของบัวคำไม่เคยมีใครแทนที่ชายชื่อหมื่นได้หมื่นหันมาหาคำแพงก่อนยกมือไหว้ขอบใจเจ้าหากไม่มีเจ้านางคงรอข้าต่อไปโดยไม่มีวันรู้ความจริงคำแพงยิ้มจางๆแล้วถามขึ้นว่าเหตุใดเจ้าจึงหายไปนานถึงเพียงนี้หมื่นหลับตาลงก่อนเล่าเรื่องที่ฝังอยู่ในใจมานานเมื่อ50 ปีก่อนระหว่างเดินทางกลับพร้อมสินสอดเรือของหมื่นถูกพายุใหญ่กลางแม่น้ำคลื่นซัดเรือแตกกระจายเขาพยายามว่ายน้ำกลับฝั่งแต่กระแสน้ำโขงในฤดูน้ำหลากรุนแรงเกินกว่ามนุษย์จะต้านทานก่อนหมดสติสิ่งสุดท้ายที่เขานึกถึงคือใบหน้าของบัวคำเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งโลกทั้งใบกลับเงียบงันไม่มีผู้คนไม่มีเสียงนกไม่มีแม้แต่แสงอาทิตย์เขาจึงรู้ว่าตนเองได้จากโลกมนุษย์ไปแล้วแต่เพราะคำสัญญาที่ยังทำไม่สำเร็จวิญญาณของเขาจึงไม่อาจไปสู่ภพหน้าเขาเฝ้าร่องเรือไปตามแม่น้ำทุกคืนหวังเพียงจะได้กลับมาพบบัวคำแต่โลกของคนตายและคนเป็นกลับไม่เคยบรรจบกันจนกระทั่งคำแพงได้พบบัวคำและความผูกพันอันบริสุทธิ์ของชายหนุ่มทำให้เส้นแบ่งระหว่างสองโลกเริ่มเปิดออกบัวคำสะอื้นเบาๆข้าไม่เคยโกรธเจ้าเลยมือยื่นมือออกไปทั้งสองพยายามจะสัมผัสกันแต่ปลายนิ้วกลับทะลุผ่านกันราวกับสายหมอกทั้งคู่ต่างยิ้มทั้งน้ำตาแม้จะได้พบกันแต่ก็ยังไม่อาจกอดกันได้ทันใดนั้นเสียงสวดมนต์จากวัดริมฝั่งดังแว่วมาตามสายลมหมอกเริ่มสั่นไหวร่างของหมื่นและบัวคำค่อยๆโปร่งใสลงหมื่นมองคำแพงด้วยแววตาจริงจังมันยังไม่จบพวกเรายังไปไม่ได้คำแพงขมวดคิ้วเพราะอะไรหมื่นหันไปมองซากหมู่บ้านที่จมอยู่ใต้สายน้ำคืนที่น้ำหลากยังมีอีกหลายชีวิตที่จากไปพร้อมความทุกข์ตราบใดที่วิญญาณเหล่านั้นยังไม่สงบพวกเราก็จะไม่มีวันหลุดพ้นทันใดนั้นเสียงร้องโหยหวนดังขึ้นจากใต้แม่น้ำน้ำที่เคยสงบนิ่งกลับหมุนวนเป็นวงกว้างเงาดำหลายสิบเงาค่อยๆลอยขึ้นมาจากก้นแม่น้ำบางตนไร้ใบหน้าบางตนแบกเศษไม้และแหประมงที่พันติดร่างบางตนอุ้มลูกน้อยไว้แนบอกดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความทุกข์และความอาลัยลมหนาวพัดแรงจนเรือของคำแพงโคลงเคลงตาแสนเคยพูดไว้ว่าหากคืนใดวิญญาณทั้งหมู่บ้านตื่นขึ้นพร้อมกันแสดงว่ามีสิ่งหนึ่งที่ไม่ถูกสะสางหมื่นมองคำแพงก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นมีเพียงคนเป็นเท่านั้นที่จะช่วยปลดปล่อยพวกเราได้คำแพงสูดหายใจลึกแม้จะหวาดกลัว
แต่เขากลับพยักหน้าช้าๆบอกข้ามาข้าจะทำทุกอย่างเสียงลมพัดหอบหมอกสีขาวปกคลุมแม่น้ำอีกครั้งและใต้ผืนน้ำโขงเงาของเจดีย์โบราณที่จมอยู่มานานกว่า50 ปีค่อยๆปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกรุ่งเช้าวันต่อมาแม่น้ำโขงสงบนิ่งผิดปกติไม่มีแม้แต่เสียงนกน้ำหรือเสียงปลากระโดดราวกับทั้งสายน้ำกำลังรอคอยบางสิ่งคำแพงรีบไปหาตาแสนและเล่าเรื่องเจดีย์ที่เห็นใต้แม่น้ำรวมถึงวิญญาณของหมื่นและชาวบ้านที่ยังไม่อาจไปผุดไปเกิดชายชรานิ่งเงียบอยู่นานก่อนเดินเข้าไปในเรือนเก่าไม่นานนักเขาก็ถือห่อผ้าผืนหนึ่งออกมาภายในมีระฆังทองเหลืองใบเล็กและแผ่นใบลานเก่าแก่นี่เป็นของหลวงปู่เจ้าอาวาสองค์กรตาแสนกล่าวช้าๆท่านเคยบอกไว้ว่าหากวันใดเจดีย์กลางน้ำปรากฏอีกครั้งแสดงว่าดวงวิญญาณของผู้คนกำลังร้องขอความช่วยเหลือคำแพงเปิดใบลานดูมีตัวอักษรโบราณเขียนไว้ว่าผู้ใดพบเจดีย์แห่งสายน้ำจงนำของแทนใจของผู้จากไปกลับคืนสู่แผ่นดินแล้วอุทิศบุญให้พร้อมกันดวงวิญญาณทั้งหลายจึงจะคลายพันธนาการคำแพงนึกถึงปิ่นปักผมของบัวคำทันทีแต่เขาถามขึ้นว่าแล้วของหมื่นล่ะตาแสนถอนหายใจหากหาไม่พบวิญญาณของเขาก็ยังคงผูกติดอยู่กับสายน้ำคืนนั้นเมื่อหมอกลงจัดคำแพงพายเรือไปยังเจดีย์ที่โผล่ขึ้นกลางแม่น้ำบัวคำและหมื่นรออยู่แล้วคำแพงเล่าเรื่องในใบลานให้ทั้งสองฟังหมื่นนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนค่อยๆยกมือแตะที่อกของตนข้ามีสิ่งหนึ่งเขาชี้ไปยังใต้สายน้ำบริเวณโค้งน้ำใหญ่ก่อนเรือจะล่มข้าเก็บแหวนมั่นของบัวคำไว้ในย่ามผ้ามันจมลงไปพร้อมร่างของข้าหากหาแหวนนั้นพบคำสัญญาของเราก็จะสมบูรณ์รุ่งเช้าคำแพงชวนชาวบ้านหลายคนออกเรือช่วยกันงมหาของเก่าในบริเวณโค้งน้ำแต่ไม่มีใครรู้เหตุผลที่แท้จริงทุกคนคิดว่าเขาเพียงตามหาทรัพย์สินโบราณหลายชั่วโมงผ่านไปไม่มีใครพบสิ่งใดจนกระทั่งเด็กชายคนหนึ่งร้องขึ้นพี่คำแพงตรงนี้มีถุงผ้าคำแพงรีบดำลงไปใต้โคลนลึกเขาพบย่ามผ้าเก่าที่ผุพังจนแทบสลายเมื่อเปิดออกภายในมีเพียงแหวนเงินวงเล็กสลักลายดอกบัวแม้เวลาจะผ่านมากว่า50 ปีแต่แหวนกลับยังคงสมบูรณ์ทันทีที่คำแพงหยิบแหวนขึ้นจากน้ำลมเย็นก็พัดผ่านแม่น้ำทั้งสายหมอกสีขาวค่อยๆลอยขึ้นจากผิวน้ำเหมือนมีใครหลายสิบคนกำลังถอนหายใจพร้อมกันแสงสีทองจากเจดีย์กลางสายน้ำส่องประกายอบอุ่นไปทั่วผืนแม่น้ำโขงสะพานแห่งแสงทอดยาวเหนือสายน้ำราวกับเชื่อมโลกของผู้เป็นและผู้จากไปเข้าด้วยกันวิญญาณของชาวบ้านต่างทยอยเดินขึ้นสะพานอย่างสงบบางคนจูงมือลูกบางคนประคองพ่อแม่บางคนหันมายิ้มให้คำแพงพร้อมยกมือไหว้เป็นครั้งสุดท้ายไม่มีเสียงร่ำไห้เหลือเพียงสายลมอ่อนๆที่พัดผ่านต้นกกริมฝั่งบัวคำและหมื่นเดินมาหยุดตรงหน้าคำแพงหมื่นยกมือไหว้ด้วยความเคารพข้าไม่มีสิ่งใดตอบแทนเจ้านอกจากคำขอบคุณจากหัวใจคำแพงสายหน้าพร้อมยิ้มบางๆแค่ได้เห็นพวกเจ้าพบกันอีกครั้งก็เพียงพอแล้วหมื่นยิ้มก่อนหันไปมองบัวคำหญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้คำแพงในมือของนางมีดอกบัวสีขาวดอกหนึ่งดอกบัวนั้นส่องแสงอ่อนๆทั้งที่ไม่มีแสงอาทิตย์นางยื่นมันให้เขารับไว้เถิดเมื่อใดที่เจ้าคิดถึงพวกเราจงมองมาที่แม่น้ำในยามรุ่งสางแม้เจ้าจะไม่เห็นข้าอีกแต่ความกตัญญูความเมตตาและความจริงใจของเจ้าจะยังคงอยู่กับสายน้ำแห่งนี้ตลอดไปคำแพงรับดอกบัวไว้ด้วยมือที่สั่น
เขาอยากพูดอะไรสักอย่างแต่ไม่มีคำใดหลุดออกมาบัวคำหันกลับไปจับมือหมื่นครั้งนี้มือของทั้งสองจับกันได้อย่างมั่นคงไม่โปร่งใสไม่เลือนหายเหมือนคนธรรมดาทั่วไปจากนั้นร่างของทั้งสองก็ค่อยๆกลายเป็นละอองแสงสีทองลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมกับดวงวิญญาณของชาวบ้านทั้งหมดในเวลาเดียวกันหมอกที่ปกคลุมแม่น้ำมานานหลายสิบปีก็ค่อยๆจางหายไปเป็นครั้งแรกรุ่งเช้าวันนั้นชาวบ้านต่างประหลาดใจเพราะโค้งน้ำที่เคยมีหมอกหนาตลอดปีกลับมองเห็นได้ไกลสุดสายตาสายน้ำใสสะอาดปลานานาชนิดกลับมาแหวกว่ายนกน้ำบินลงหากินริมตลิ่งราวกับธรรมชาติได้ฟื้นคืนชีวิตอีกครั้งหลายเดือนผ่านไปคำแพงยังคงพายเรือส่งของเหมือนเดิมแต่ทุกครั้งที่ผ่านโค้งน้ำแห่งนั้นเขาจะหยุดเรือเสมอวางดอกบัว1 ดอกลงบนผิวน้ำแล้วพนมมืออธิษฐานเงียบๆผู้คนในหมู่บ้านเริ่มเรียกสถานที่แห่งนั้นว่าโค้งเรือเงาเพื่อระลึกถึงหญิงสาวผู้เฝ้ารอคำสัญญาและชายหนุ่มผู้ไม่เคยผิดคำมั่นไม่นานหลังจากนั้นคำแพงกับชาวบ้านก็ร่วมกันสร้างศาลาไม้เล็กๆริมแม่น้ำภายในศาลามีเพียงของ3 สิ่งคือปิ่นปักผมไม้จำหลักดอกบัวแหวนเงินลายดอกบัวและรูปแกะสลักเรือไม้ลำเล็กแต่ไม่มีชื่อผู้ใดถูกจารึกไว้เพราะตาแสนกล่าวว่าคนที่ทำความดีไม่จำเป็นต้องมีชื่อขอเพียงเรื่องราวของเขาทำให้คนรุ่นหลังรู้จักรักษาคำพูดและเห็นคุณค่าของความรักก็เพียงพอแล้วหลายปีต่อมาตาแสนจากโลกนี้ไปอย่างสงบก่อนสิ้นลมหายใจเขาพูดกับคำแพงว่าเจ้ารู้หรือไม่เหตุใดจึงมีเพียงเจ้าที่มองเห็นบัวคำแพงสายหน้าตาแสนยิ้มเพราะหัวใจของเจ้าไม่มีความโลภไม่มีความหวาดกลัวและไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนและที่สำคัญเจ้าคือคนที่รอดพ้นจากภัยน้ำท่วมในหมู่บ้านครั้งนั้นวิญญาณจึงเลือกให้เจ้าเป็นผู้ส่งพวกเขากลับบ้านคำแพงชะงักถามขึ้นด้วยความตกใจข้าคือผู้รอดพ้นอย่างนั้นหรือหมายความว่าอย่างไรตาแสนพูดต่อพ่อของเจ้าได้สละชีวิตเพื่อช่วยแม่ของเจ้าที่กำลังตั้งครรภ์ในเหตุการณ์น้ำท่วมคืนนั้นแม่ของเจ้าคงไม่ได้เล่าให้ฟังสินะพูดจบชายชราก็หลับตาลงด้วยรอยยิ้มนับแต่นั้นมาทุกเช้าตรู่จะมีสายลมอ่อนๆพัดผ่านผิวน้ำเกิดระลอกคลื่นเป็นวงกว้างราวกับมีใครบางคนกำลังยิ้มอยู่กลางสายน้ำเมื่อแสงแรกของวันส่องกระทบผิวน้ำคำแพงมักจะเห็นดอกบัวสีขาวเพียงดอกเดียวลอยมาตามกระแสน้ำแม้ไม่มีใครรู้ว่ามาจากที่ใดแต่เขาจะเก็บมันไว้บนหัวเรือเสมอพร้อมกล่าวเบาๆว่าเดินทางให้ปลอดภัยนะบัวคำหากชาติหน้ามีจริงขอให้เราได้พบกันอีกครั้ง